รถแก๊สเนี่ยคือไม่ค่อยแรงนะใส่ตูดันท้ายเยอะไปเปล่ามันลื่นอ่ะมันหนักท้ายอ่ะขึ้นเขาฝนตกเลยเด้อโอ้ยังลื่นเลย10 ล้อละเพาเดียวเนี่ยหมดเลยมีลื่นอ่ะ